เมื่อพูดถึงชาวไวกิ้งหลายคนอาจจะนึกถึงคนที่ใช้เรือยาวแล่นผ่านทะเลเหนือรวมไปถึงการปล้นสะดมหรือชายร่างยักษ์ที่ถือโล่และขวานเพื่อที่จะเตรียมตัวออกรบแต่เบื้องหลังภาพนักรบเหล่านั้นชาวไวกิ้งก็มีชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายเหมือนกันเพราะชาวไวกิ้งไม่ได้เป็นนักรบทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวนาชาวประมงช่างฝีมือพ่อค้าและคนธรรมดาที่ต้องทำงานตามฤดูกาลพวกเขาจะต้องปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์และใช้ทุกวิธีเพื่อเก็บอาหารไว้ให้เพียงพอสำหรับฤดูหนาวที่โหดร้ายและอาหารที่ชาวไวกิ้งนั้นกินกันก็สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตการเอาตัวรอดและการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมมันโหดร้ายและเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาหารของชาวไวกิ้งอาหารที่กินเพื่ออยู่รอดของนักรบแดนเหนือและก่อนที่จะไปดูเมนูอาหารเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับชาวไวกิ้งกันก่อนเพื่อให้เข้าใจพวกเขาได้มากขึ้นโดยยุคของไวกิ้งจะอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่8ถึงช่วงกลางของศตวรรษที่11เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนจากเดนมาร์กนอร์เวย์และสวิตเซอร์แลนด์ได้ออกเดินเรือไปทั่วทะเลเหนือทะเลบอลติกและมหาสมุทรแอตแลนติกรวมไปถึงแม่น้ำใหญ่ๆของยุโรปตะวันออกอีกด้วยซึ่งบางคนก็เดินทางไปเพื่อค้าขายบางคนไปตั้งถิ่นฐานใหม่บางคนก็ไปเพื่อปล้นสะดมและบางคนก็ออกเดินทางไปเพื่อหาดินแดนใหม่ๆแต่ไม่ว่าพวกเขาจะเดินทางไปที่ไหนสิ่งหนึ่งที่ติดตัวพวกเขาไปเสมอนั่นก็คือวัฒนธรรมการกินแบบชาวเหนือเพราะด้วยสภาพแวดล้อมของสแกนดิเนเวียที่ชาวไวกิ้งอาศัยอยู่นั้นมีสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างโหดร้ายทั้งฤดูการเพาะปลูกที่สั้นอากาศที่หนาวเย็นและในบางพื้นที่ก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เท่ากับทางใต้ของยุโรปนั่นเลยทำให้ชาวไวกิ้งต้องใช้ทรัพยากรทุกอย่างให้คุ้มค่าโดยไม่ให้มีอะไรเสียเปล่าและโดยทั่วไปชาวไวกิ้งมักจะกินอาหารกันวันละประมาณ2มื้อแรกในช่วงเช้าหรือสายและมื้อใหญ่จะกินในช่วงเย็นเมื่อทุกคนกลับมาจากการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานในไร่ออกเรือจับปลาหรือทำงานช่างต่างๆแต่จำนวนมื้ออาหารก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลฐานะและงานที่ต้องทำให้บางวันถ้าทำงานหนักหรือจะต้องเดินทางไกลก็อาจจะมีมื้ออาหารเล็กๆเอาไว้กินระหว่างวันซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของพวกเขาผ่านอาหารที่พวกเขากินกันงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยเมนูแรกกราแฟกมันคือปลาแซลมอนหมักมักจะเสิร์ฟเป็นแผ่นบางๆกับซอสมัสตาร์ดและดิวหลายคนน่าจะเคยเห็นเมนูนี้เพราะมันมีขายที่อีเกียคนก็ฮิตไปกินกันอยู่ช่วงหนึ่งแต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงของไวกิ้งเมนูนี้จะค่อนข้างต่างจากในปัจจุบันอยู่มากโดยชื่อของเมนูจะมีความหมายประมาณว่าแซลมอนที่ถูกฝังซึ่งที่ได้ชื่อนี้มาเพราะมันเป็นการถนอมอาหารของชาวประมงในแถบสแกนดิเนเวียในช่วงฤดูหนาวโดยที่พวกเขาจะนำปลาแซลมอนมาโรยเกลือห่อด้วยเปลือกไม้หรือสมุนไพรและนำไปฝังไว้ในทรายที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเล็กน้อยเพื่อให้ความเค็มและทรายที่เย็นเป็นตัวช่วยในการหมักและถนอมปลาทำให้สามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนซึ่งเป็นวิธีถนอมอาหารในช่วงที่จับปลาได้เป็นจำนวนมากโดยรสชาติของเมนูนี้ในแบบดั้งเดิมจะไม่ได้หวานหอมเหมือนในแบบปัจจุบันแต่จะมีรสเค็มเปรี้ยวอ่อนๆและมีกลิ่นหมักที่แรงกว่าอย่างไรก็ตามเมนูนี้ในร้านอาหารปัจจุบันก็ไม่ได้เหมือนแบบดั้งเดิมซะทีเดียวโดยเขาจะใช้เกลือน้ำตาลดิวและเสิร์ฟกินแบบเย็นๆเลยซึ่งสูตรก็อาจจะเปลี่ยนไปตามเวลาโดยเฉพาะการใส่น้ำตาลในจำนวนมากแต่สำหรับในโลกของไวกิ้งสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ความหรูหรือรสชาติที่อร่อยแต่มันคือการถนอมปลาเพราะปลาแซลมอนมีไขมันและพลังงานที่สูงเหมาะที่จะกลายเป็นเสบียงสำคัญสำหรับฤดูหนาวและการเดินทางเมนูต่อมาสเคลมันคือสตูแบบไวกิ้งโดยที่มันจะเป็นซุปหรือสตูข้นๆต้มในหม้อใบใหญ่หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยมากนักแต่เป็นเมนูที่ชาวไวกิ้งนิยมกินกันโดยที่จะไม่ใช่ซุปใสแต่จะออกไปทางข้นๆเพราะต้องต้มเนื้อสัตว์ผักและธัญพืชรวมกันจนทุกอย่างเปื่อยและวิธีการทำเริ่มจากการตั้งหม้อไว้บนกองไฟใส่น้ำแล้วหั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆลงไปต้มเพื่อให้น้ำซุปมีรสชาติหวานจากเนื้อจากนั้นค่อยใส่ผักอย่างเช่นหัวผักกาดกะหล่ำหรือถั่วต้มไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเริ่มนุ่มและถ้าเป็นธัญพืชอย่างข้าวบาเล่ก็สามารถใส่ลงไปต้มได้ด้วยสุดท้ายปรุงรสด้วยเกลือเนื้อเค็มปลาแห้งหรือสมุนไพรต่างๆซึ่งรสชาติของสเคลจะมีความเค็มอ่อนๆจากปลาแห้งหรือเนื้อเค็มพร้อมกับกลิ่นสโมกจากไม้และความหวานจากผักต่างๆและถ้าใส่สมุนไพรป่าเข้าไปก็จะเพิ่มความหอมได้อีกด้วยซึ่งเมนูนี้เหมาะมากกับชีวิตของชาวไวกิ้งเพราะทำครั้งเดียวสามารถกินได้หลายคนเติมน้ำเติมธัญพืชเติมของที่เหลือและสามารถต้มต่อไปได้ซึ่งบ้านที่มีคนทำไร่หรือกลับมาจากการเดินทางไกลก็ย่อมต้องการอาหารที่ให้พลังงานได้เร็วและอิ่มได้นานทำให้สเคลจึงไม่ใช่แค่ซุปแต่เป็นอาหารที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆเมนูต่อมาสเต็กโดยคำนี้ในภาษานอร์ดิกจะหมายถึงการย่างหรือเนื้อย่างและเมนูนี้ก็ใกล้เคียงกับภาพจำของชาวไวกิ้งที่เรารู้จักว่าชาวไวกิ้งจะต้องกินเนื้อเยอะๆและกินเนื้อเป็นอาหารหลักแต่ในความเป็นจริงแล้วในยุคของไวกิ้งการกินสเต็กชาวไวกิ้งไม่ได้กินกันทุกวันเพราะว่าเนื้อสดเป็นของมีค่าเป็นอย่างมากพวกเขามักจะกินเนื้อสัตว์ตามฤดูกาลโดยเฉพาะหลังการเชือดสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงหรือในงานเลี้ยงงานพิธีและช่วงที่มีแขกสำคัญมาเยือนโดยเนื้อที่พวกเขานิยมนำมากินกันมีทั้งหมูวัวแกะแพะไก่ห่านเป็ด
และในบางครั้งอาจจะมีเนื้อม้าบ้างแต่การกินม้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและพิธีกรรมของพวกเขาและวิธีการทำสเต็กก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาโดยการนำเนื้อที่เสียบไม้วางไว้บนตะแกรงหรือย่างใกล้เปลวไฟโรยเกลือสมุนไพรป่าหรือทาด้วยไขมันเพื่อไม่ให้เนื้อแห้งจนเกินไปรสชาติของสเต็กก็ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้มีพริกไทยหรือเครื่องเทศมากนักเพราะเครื่องเทศเป็นของนำเข้าที่มีราคาแพงและในงานเลี้ยงของหัวหน้าเผ่าหรือชนชั้นสูงการที่มีเนื้อย่างเพียงพอให้กับทุกคนได้กินมันคือสัญลักษณ์ของอำนาจใครที่มีสัตว์มากพอในการเชือดเลี้ยงคนจำนวนมากคนนั้นก็แสดงให้เห็นว่าตนเองมีทรัพยากรมีเครือข่ายและมีความสามารถในการดูแลผู้ติดตามได้เมนูต่อมาสวีปมันคือหัวแกะต้มเป็นอาหารดั้งเดิมของไอซ์แลนด์ที่หน้าตาแอบน่ากลัวไปสักหน่อยแต่ในดินแดนที่หนาวเหน็บของไอซ์แลนด์และสแกนดิเนเวียแกะเป็นสัตว์ที่มีค่าเป็นอย่างมากเพราะให้ทั้งเนื้อนมหนังและขนแกะสำหรับทำเสื้อผ้าซึ่งเมื่อมีการเชือดแกะพวกเขาจึงไม่ทิ้งส่วนหัวให้เสียเปล่าเพราะมันยังสามารถนำมากินได้ทำให้มันกลายเป็นอาหารที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่าชาวไวกิ้งไม่ปล่อยให้อาหารสูญเปล่าโดยวิธีการทำแบบดั้งเดิมจะนำหัวแกะมาเผาเพื่อกำจัดขนจากนั้นล้างให้สะอาดผ่าครึ่งเอาสมองออกแล้วนำไปต้มใส่เกลือแล้วรอจนกว่าเนื้อจะนุ่มซึ่งรสชาติจะมีกลิ่นและรสออกไปทางเนื้อแกะที่มีความสับๆหน่อยในส่วนของเนื้อตรงแก้มจะนุ่มและมันส่วนลิ้นจะมีเนื้อที่แน่นกว่าแต่ถึงยังไงเมนูนี้ก็ไม่ใช่เมนูแปลกซะทีเดียวมันเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของชาวไวกิ้งที่ต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เราเข้าใจวิถีชีวิตของชาวไวกิ้งมากขึ้นเมนูต่อมาฮาวคัชซึ่งมันคือเนื้อฉลามหมักเป็นอาหารดั้งเดิมของไอซ์แลนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องกลิ่นที่แรงมากโดยฮาวคัชทำมาจากเนื้อฉลามกรีนแลนด์ซึ่งเนื้อของมันสดๆไม่เหมาะที่จะกินทันทีเพราะมีสารพิษที่อันตรายต่อร่างกายมนุษย์ซึ่งชาวไวกิ้งในอดีตจึงใช้วิธีการหมักและตากแห้งเพื่อให้เนื้อสามารถกินได้โดยวิธีการทำแบบดั้งเดิมจะใช้เวลานานและต้องอาศัยความรู้ของคนในท้องถิ่นอีกด้วยโดยเริ่มนำฉลามกรีนแลนด์มาตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วล้างทำความสะอาดจากนั้นนำเนื้อไปหมักไว้ในภาชนะที่ช่วยกดน้ำออกจากเนื้อได้ซึ่งบางวิธีจะใช้หินหรือของหนักๆกดทับเอาไว้เพื่อให้ของเหลวหรือสารพิษที่ไม่ต้องการค่อยๆไหลออกมาขั้นตอนนี้อาจจะกินเวลาหลายสัปดาห์ไปจนถึงหลายเดือนขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้ออากาศและวิธีการทำของแต่ละพื้นที่และหลังจากหมักได้ที่แล้วเนื้อฉลามจะถูกนำมาตัดเป็นชิ้นยาวๆแล้วนำไปแขวนไว้ในโรงตากหรือที่มีลมผ่านเพื่อให้เนื้อแห้งขึ้นต่ออีกหลายเดือนซึ่งระหว่างนี้ผิวด้านนอกของเนื้อจะค่อยๆแห้งและเกิดเปลือกแข็งๆขึ้นมาโดยก่อนที่จะกินมักจะตัดผิวด้านนอกที่แข็งออกแล้วหั่นเนื้อด้านในเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำซึ่งเนื้อด้านในจะมีสีอ่อนๆเนื้อแน่นและมีกลิ่นแอมโมเนียที่แรงรสชาติจะออกเค็มๆฉุนๆและมีกลิ่นหมักที่ชัดมากสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยอาจจะรู้สึกว่ามันกินยากมากแต่สำหรับคนในไอซ์แลนด์มันคืออาหารดั้งเดิมที่อยู่คู่กับพวกเขามาตั้งแต่ในยุคไวกิ้งเมนูต่อมาฟอกเบอร์มันคือขนมปังแผ่นที่เป็นอาหารที่เหมาะกับยุคไวกิ้งเป็นอย่างมากเพราะมันสามารถทำได้ง่ายใช้อุปกรณ์น้อยและไม่ต้องพึ่งพาเตาอบขนาดใหญ่แต่ใช้การย่างบนกระทะหรือหินที่ร้อนๆโดยธัญพืชหลักที่ใช้ได้แก่ข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตข้าวไรซ์แต่จะไม่ค่อยมีข้าวสาลีเพราะด้วยเป็นของที่หายากและมีราคาแพงดังนั้นขนมปังของพวกเขาจะมีเนื้อที่หยาบแน่นและไม่ได้นุ่มฟูเหมือนขนมปังขาวในปัจจุบันโดยวิธีการทำแบบชาวไวกิ้งจะเริ่มจากการนำแป้งธัญพืชมาผสมกับน้ำเล็กน้อยแล้วนวดให้พอจับตัวเป็นก้อนจากนั้นทำให้เป็นแผ่นบางๆและนำไปย่างบนกระทะซึ่งรสชาติของขนมปังนี้จะออกไปทางหอมธัญพืชมีความหนึบและบางแบบก็มีความกรอบตามความบางของขนมปังถ้าใส่น้ำผึ้งก็จะมีความหวานอ่อนๆสามารถเอาไปกินคู่กับเนยชีสปลาเค็มหรือสตูร้อนๆก็จะเพิ่มความอยู่ท้องและให้พลังงานได้ดีมากซึ่งเมนูนี้อาจจะดูธรรมดาแต่มันเหมาะกับชาวไวกิ้งที่ต้องใช้แรงงานในการออกเรือทำงานหรือต้องการพลังงานที่สูงเป็นอย่างมากเมนูต่อมาเนตเติลซุปหรือว่าซุปตำแยป่าซึ่งตำแยเป็นพืชป่าที่ขึ้นได้ตามแถบยุโรปเหนือและเป็นพืชที่ชาวไวกิ้งมักจะนิยมเก็บมากินกันในช่วงฤดูใบไม้ผลิซึ่งวิธีการทำคือการเก็บยอดอ่อนของตำแยป่านำมาล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นนำไปต้มในน้ำซุปใส่หัวหอมต้นหอมกระเทียมสมุนไพรและธัญพืชอย่างข้าวบาเล่เพื่อเพิ่มความอิ่มท้องและถ้ามีเนยหรือนมก็สามารถเติมลงไปได้เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของซุปพอทำเสร็จแล้วซุปตำแยจะเป็นซุปสีเขียวอ่อนๆคล้ายกับซุปผักรสชาติจะออกมีความเขียวๆของผักมีความขมเล็กน้อยและมีความสดชื่นของสมุนไพรต่างๆซึ่งสำหรับชาวไวกิ้งแล้วเมนูนี้เป็นเมนูที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากเพราะเป็นการช่วยเพิ่มความหลากหลายในมื้ออาหารและยังได้วิตามินจากผักอีกด้วยหรือพูดง่ายๆมันก็คือซุปป่าของคนแดนเหนือที่แสดงให้เราเห็นว่าอาหารของไวกิ้งไม่ได้มีแค่เนื้อปลาหรือเบียร์แต่ยังมีเมนูผักที่ช่วยให้พวกเขารอดจากดินแดนอันหนาวเหน็บนี้ได้เมนูต่อมาสกิลมันเป็นอาหารที่หลายคนรู้จักในฐานะโยเกิร์ตของไอซ์แลนด์แต่ถ้าพูดให้ถูกมันมีความคล้ายกับชีสสดหรือผลิตภัณฑ์จากนมหมักมากกว่าโยเกิร์ตธรรมดาโดยวิธีการทำเริ่มจากการต้มนมให้อุ่นพอเหมาะเพื่อเตรียมสำหรับการหมักจากนั้นในวิธีการทำแบบดั้งเดิมจะมีการแยกไขมันของนมออกบางส่วนจากนั้นเติมเชื้อหมักลงไปเพื่อให้นมเริ่มเปลี่ยนรสและจับตัวเป็นก้อนและบางวิธีอาจจะใช้เอนไซม์จากกระเพาะสัตว์มาช่วยให้นมจับตัวเร็วขึ้นและเมื่อหมักเสร็จแล้วจะนำไปกรองอีกทีเพื่อให้เนื้อโยเกิร์ตข้นและแน่นขึ้นจนสุดท้ายจะได้ลักษณะโยเกิร์ตข้
ข้นแต่เนื้อหนักกว่ารสชาติเปรี้ยวอ่อนๆกินเปล่าๆก็ได้หรือจะกินกับเบอร์รี่น้ำผึ้งหรือธัญพืชก็ได้ซึ่งในโลกของไวกิ้งผลิตภัณฑ์จากนมมีความสำคัญเป็นอย่างมากนมสดไม่สามารถเก็บไว้ได้นานแต่สามารถเปลี่ยนเป็นเนยชีสหรือนมหมักที่สามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นและเหมาะจะเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในช่วงฤดูหนาวเมนูต่อมาบรูเมดหรือไส้กรอกเลือดซึ่งในยุคของไวกิ้งการเลี้ยงสัตว์ต้องใช้เวลาใช้หญ้าใช้แรงงานทำให้สัตว์หนึ่งตัวมีค่ามหาศาลและเมื่อมีการเชือดสัตว์จะต้องนำมาใช้ให้คุ้มที่สุดตั้งแต่หนังเอามาทำเสื้อผ้ากระดูกเอามาทำเครื่องมือเนื้อเอาไว้กินและแม้แต่เลือดก็สามารถเอามาทำอาหารได้ซึ่งชาวไวกิ้งทำไส้กรอกจากเครื่องในและเลือดของสัตว์โดยเฉพาะหลังการเชือดในฤดูใบไม้ร่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวไวกิ้งจะเตรียมอาหารสำหรับฤดูหนาวโดยเนื้อสัตว์บางส่วนจะนำไปกินสดบางส่วนเก็บรักษาบางส่วนเอามาทำไส้กรอกโดยวิธีการทำไส้กรอกเลือดในแบบดั้งเดิมจะใช้เลือดแกะผสมแป้งหรือธัญพืชไขมันและเครื่องปรุงและยัดในไส้หรือกระเพาะสัตว์จากนั้นต้มให้สุกก็จะได้ไส้กรอกเลือดที่มีรสชาติเข้มมันและมีรสธาตุเหล็กอ่อนๆจากเลือดโดยมักจะกินกับอาหารเปรี้ยวหรืออาหารหมักเพื่อช่วยในการตัดเลี่ยนซึ่งสำหรับคนยุคใหม่ไส้กรอกเลือดอาจจะดูแปลกแต่ในแง่ของโภชนาการมันให้พลังงานและธาตุเหล็กที่สูงเป็นอาหารที่เหมาะกับช่วงฤดูหนาวและยังทำให้เราเห็นว่าชาวไวกิ้งใช้วัตถุดิบได้อย่างคุ้มค่าแค่ไหนเมนูต่อมามีทหรือเหล้าน้ำผึ้งถ้าพูดถึงชาวไวกิ้งเครื่องดื่มที่เป็นภาพจำที่สุดคงจะหนีไม่พ้นมีทหรือเหล้าน้ำผึ้งโดยมีททำมาจากน้ำผึ้งน้ำและการหมักบางครั้งอาจจะใส่สมุนไพรเครื่องเทศและนำไปหมักในถังไม้หรือหม้อดินจากนั้นปล่อยให้ยีสต์ตามธรรมชาติเริ่มทำงานจากผลไม้และสมุนไพรที่ใส่ลงไปซึ่งอาจจะใช้เวลาหมักหลายสัปดาห์ไปจนถึงหลายเดือนหลังจากนั้นน้ำหวานจากน้ำผึ้งจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ซึ่งรสชาติของมีทอาจจะมีความแตกต่างกันไปแล้วแต่การหมักบางแบบอาจจะหวานบางแบบจะมีความหอมสมุนไพรซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใส่ลงไปในการหมักและมีทยังปรากฏในตำนานนอร์สอีกด้วยในฐานะเครื่องดื่มวิเศษที่เกี่ยวข้องกับปัญญาและเทพเจ้าซึ่งมีทมักจะถูกดื่มในงานเลี้ยงใหญ่เช่นงานฉลองหลังเก็บเกี่ยวงานรวมญาติงานต้อนรับแขกหรือพิธีสำคัญต่างๆและเมนูต่อมาเอลหรือเบียร์หมักจากข้าวบาเล่ซึ่งข้าวบาเล่เป็นธัญพืชที่สำคัญมากของชาวไวกิ้งนอกจากนำมาทำโจ๊กหรือขนมปังแล้วยังสามารถใช้หมักเบียร์ได้ด้วยซึ่งเบียร์ในยุคนั้นไม่ได้เหมือนเบียร์ในปัจจุบันแต่จะมีความขุ่นกว่าเปรี้ยวกว่าและมีความหวานจากเมามากกว่าและยังมีความแรงหลายระดับอีกด้วยมีทั้งเบียร์อ่อนที่ดื่มในชีวิตประจำวันและเบียร์แรงสำหรับงานเลี้ยงซึ่งในยุคนั้นแหล่งน้ำอาจจะไม่มีความปลอดภัยมากนักการที่มาดื่มเครื่องดื่มหมักที่ผ่านการต้มและการหมักมาจึงเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่าและยังช่วยเพิ่มพลังงานจากธัญพืชได้อีกด้วยและเอลยังมีบทบาทในงานเลี้ยงหัวหน้าเผ่าที่สามารถจัดงานเลี้ยงได้โดยมีเนื้อขนมปังและเบียร์ให้กับผู้ติดตามได้มันเป็นการแสดงสถานะว่าหัวหน้าเผ่ามีความสามารถในการเลี้ยงดูผู้ติดตามได้และทั้งหมดนี้คืออาหารของนักรบแดนเหนืออย่างชาวไวกิ้งขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรสามารถคอมเมนต์คุยเล่นในข้างล่างได้เลยและชอบเมนูไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ